ละครสั้น FC เรื่องวันแม่ของฉันตามไปดูกันเลยนะคะสุขสันต์วันแม่นะคะวันนี้ก็เป็นวันแม่กิจกรรมช่วงเช้ามันก็สนุกมากๆเลยใครมีแม่ก็บอกรักแม่นะจ๊ะทุกคนอย่าลืมล่ะแล้วใครที่ไม่มีแม่ก็ไปบอกรักคนที่เรารักได้นะจ๊ะมันไม่จำเป็นต้องเป็นวันแม่ก็ได้นะเราบอกรักกันได้ทุกวันโอเคใช่ไหมจ๊ะทุกคนอย่าลืมล่ะพวงมาลัยหรือว่าถ้าไม่อยากเสียตังก็กอดแม่หอมแม่ก็ได้ไอ้วันนี้ครูจะให้เลิกเรียนเร็วนะจ๊ะทุกคนจะได้กลับบ้านไปหาแม่กันจ้ะปะเลิกเรียนกันได้แล้วโชคดีเจอกันวันจันทร์นะจ๊ะไปเดี๋ยวเราจะไปบอกรักแม่ใช่ฉันก็จะไปบอกรักแม่ของฉันเหมือนกันวันนี้เราจะไปกินข้าวกับแม่ด้วยใช่ฉันก็จะไปกินข้าวกับแม่ของฉันด้วยทุกคนมีกิจกรรมกันหมดเลยเหรอเดี๋ยวฉันจะไปกินข้าวกับแม่แล้วก็จะพาแม่ไปเที่ยวฉันจะซื้อเค้กให้แม่ไปกันเร็วๆไปเร็วอะไรกันเนี่ยเสียงเอะอะจังวันแม่ของฉันทุกปีแม่ไม่เคยว่างเลยทำแต่งานงานแล้วก็งานกิจกรรมวันแม่ทุกปีแม่ก็ไม่เคยมาอยู่แล้วเพราะว่าแม่ติดงานฉันชื่อใบตองเป็นลูกสาวคนเดียวของแม่พ่อฉันตายไปแล้วเพราะฉะนั้นวันพ่อก็ไม่มีเหลือแต่วันแม่ที่เป็นวันสำคัญอีกวันของฉันวันนี้แม่จะมาทำงานหรือเปล่านะแต่ทุกปีแม่ก็มาอยู่แล้วนี่นาอยากให้แม่หยุดพักบ้างจังเมื่อเช้าโรงเรียนจัดกิจกรรมวันแม่แม่ไม่มาบอกว่าต้องหาเงินไม่มีแม่จริงๆด้วยหรือว่าแม่จะเลิกงานแล้วจริงสิก็วันนี้วันแม่นี่นาแม่ต้องเลิกงานเร็วแน่นอนหรือว่าแม่จะเซอร์ไพรส์ฉันดีใจจังจะได้อยู่กับแม่แล้วอะไรเนี่ยแม่ฉันก็ยังทำงานอีกนะหรอฉันบอกกับแม่แล้วขอแม่ก็แล้วแต่แม่ก็ยังไม่ยอมแม่ทำงานหลายอย่างมากมายเป็นพานโรงของโรงเรียนเป็นพนักงานทำความสะอาดพนักงานเก็บขยะพนักงานทำความสะอาดบางวันก็ไปล้างจานแม่ทำไมวันนี้แม่ไม่หยุดบ้างล่ะหยุดได้ยังไงล่ะลูกเราทำงานรายวันวันไหนเขาจ้างเราก็จะมีงานถ้าเขาไม่จ้างแม่จะเอาเงินจากไหนมาให้หนูไปเป็นค่าโรงเรียนล่ะหึปะกลับบ้านก่อนนะเดี๋ยวแม่จะตามกลับไปวันนี้แม่จะทำเร็ววันนี้แม่จะไม่ไปล้างจานก็ได้แม่ไปเถอะนะแม่สัญญาวันนี้แม่จะกลับเร็วเข้าใจไหมค่ะแม่แม่ของฉันก็เป็นอย่างนี้เสมอได้ค่าแรงวันละ300บาทฉันมาโรงเรียนก็วันละ100แล้วโชคดีที่บ้านของเราไม่ต้องเช่าฉันหวังว่าปีหน้าฉันเรียนจบแล้วฉันจะทำงานและหาเงินมาเลี้ยงดูแม่ฉันไม่อยากให้แม่ต้องลำบากวันแม่ทุกปีร้านอาหารเต็มหมดเลยสินะ
ฉันอยากจะพาแม่มากินของอร่อยๆบ้างแต่ก็ไม่มีตังค์ถึงฉันจะได้มาวันละ100แต่ฉันก็ไม่พอเพราะว่าต้องมีค่าอื่นเยอะแยะปีหน้าฉันสัญญากับตัวเองไว้ว่าจะพาแม่มาเลี้ยงข้าวให้ได้จะกินบุฟเฟ่ให้ท้องแตกตายไปเลยนี่นักเรียนโรงเรียนเราวันนี้มีโปรโมชั่นวันแม่หรอแล้วอย่าไปอิจฉาคนอื่นเขาเลยนะอย่างน้อยเราก็ยังโชคดีนะที่มีแม่อยู่บ้านดีกว่าจริงสิเดือนนี้ฉันเก็บเงินได้ยังไม่เยอะเลยใบตองเธอไปนั่งที่โต๊ะประจำมองไปที่กระเป๋าหนังสือซึ่งมีตั้งแต่ป.1จนถึงม.6เพื่อนให้มาบ้างเธอสงสารตัวเองที่เกิดมาจนและมีแม่จนแต่เธอก็ไม่ได้เสียใจอะไรมากขนาดนั้นวันนี้ขออนุญาตนะคะคุณกระปุกออมสินฉันขอแกะคุณออกมาฉันอยากจะไปซื้อกับข้าวเอามาทำให้แม่กินเธอพูดดังนั้นเธอก็จัดการแงะกระปุกออมสินออกมาจะว่าไปแล้วเธอก็มีตังค์อยู่หลายร้อยทีเดียวถึงมันจะไม่มากเท่าไหร่แต่ก็น่าจะซื้อกับข้าวได้หลายอย่างเลยนั่นเนี่ยว่าแต่แม่ชอบกินอะไรนะแม่กินได้ทุกอย่างจนเราไม่รู้เลยว่าแม่ชอบกินอะไรแม่บอกว่ามีอะไรก็กินไปเถอะเพราะอย่างน้อยเรายังมีกินดีกว่าคนอื่นเขายังไม่มีกินด้วยซ้ำหลังจากนั้นเธอก็ไปตลาดกลับมาซื้อของเข้าบ้านและเตรียมทำกับข้าวเอาไว้ให้แม่ดูสิเงินหลายร้อยของฉันได้อะไรมาบ้างเนี่ยโอ้โหได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยอย่างน้อยก็เก็บไว้กินได้เป็นอาทิตย์เลยเธอจะทำอาหารแล้วก็ใส่กล่องแช่ตู้เย็นพอถึงเวลาก็จะเอามาอุ่นหม้อนี้ก็กินได้เป็นอาทิตย์เพราะว่าเป็นต้มฉับฉ่ายต้มฉับฉ่ายหรือว่าต้มฉับฉ่ายต้มฉับฉ่ายนั่นแหละฉันก็เรียกไม่เป็นเหมือนกันต้มฉับฉ่ายหรือว่าฉับฉ่ายใครรู้บอกฉันด้วยแล้วกันนะทุกคนปวดหัวมากเลยค่ะอ่ะต้มเสร็จแล้วเป็นอาหารที่ถูกมากเลยเพราะมีแต่ผักแล้วก็โครงไก่แค่นี้ก็อร่อยแล้วเดี๋ยวฉันจะทำไข่ตุ๋นสูตรพิเศษแล้วก็มีผัดผักด้วยแม่กลับมาแล้วหรอคะไหนบอกว่าจะเลิกเร็วไง2 ทุ่มแล้วนะคะแม่ขอโทษจ้ะพอดีว่านายจ้างให้แม่เพิ่มอีก100นึงน่ะแม่คะร้องไห้ทำไมแล้วแม่ร้องไห้ทำไมล่ะคะไม่รู้สิอยู่ดีๆแม่ก็อยากร้องไห้ขึ้นมาแม่ขี้แย่จังอะหนูทำกับข้าวไว้ให้แม่ด้วยค่ะวันนี้ทำไข่ตุ๋นแล้วก็ต้มฉับฉ่ายแล้วก็มีผัดผักด้วยนะคะของที่แม่ชอบหรือเปล่าไม่รู้สิแม่ยังไม่ได้บอกหนูเลยว่าแม่ชอบกินอะไรหนูจะได้ทำให้แม่แม่กินอะไรก็ได้กินได้ทุกอย่างแม่เนี่ยเก่งจังเลยนะคะหนูก็จะกินเก่งเหมือนแม่กินเก่งไม่ดีหรอกมันอ้วนแม่เนี่ยตลกจังเลยปีหน้าหนูจะพาแม่ไปกินร้านอาหารนะคะลูกรักแม่ที่สุดเลยค่ะและนี่ก็คือวันแม่ของใบตองเธอก็มีความสุขในแบบของเธอเ
เธอคิดว่าเธอยังมีแม่อยู่เธอก็จะรักแม่รักมากๆเธอสัญญาว่าโตขึ้นจะทำงานเก็บเงินเลี้ยงแม่วันนี้วันแม่ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันแม่นะคะไปแล้วจ้าจริงด้วยอย่าลืมกอดและหอมแม่ด้วยนะคะทุกคนไปแล้ว